跺脚，不顾浮生跌倒，不惧众山闪耀，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲云霄。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破晓前，幻变伫立天地间，破晓之光灼天，永驻遥远不灭。这不堪的一切，去打破这罪孽，冲破轮回。破晓之光灼天，永驻遥远不灭。去照亮这暗夜，斩寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。ตอนที่1ดีใจเดิมอีกนู่นสวยงามอะไรนะขายตัวฟังสมดาแล้วได้ยินป่ะแม่นางคู่นี้ถูกเจ้าเมืองซื้อตัวกลับมาอายุเจ้าเมืองเกือบจะเท่าบิดาของนางอยู่แล้ว เข้าว่าแล้วเชียวแม่นางที่งดงามเยาว์วัยจะเต็มใจเป็นอนุเจ้าเมืองได้อย่างไรกันนะดูกันดีกว่ามาดีพูดมากหรือเปล่ามีสิไม่พูดอะไรเสียไม่ติดเดิมเดิมมาเลยจะดื่มด้วยกันหน่อยยินดีด้วยขอรับยินดีด้วยนะยินดีด้วยคุณเป็นท่านเจ้าเมืองหน่อยท่านเจ้าเมืองมาดื่มให้กับเจ้าเมืองเลยยินดีด้วยมายินดีด้วยขอรับเซอร์หมียินดีด้วยนะยินดีด้วยหวีชือเท่าเทียมกินกันอีกอินเสียขออะไรเพิ่มอีกไหมพวกเจ้ามีกำหนักหน่วงยิ่งคู่ควรกับการบรรเลงเพลงเสียงสังหาร
มื่อสักครู่เล่าถึงผู้คนกว่า100 ชีวิตในจวนสกุลเห่าจบสิ้นลงพร้อมกันภายในพริบตาเดียว บนร่างทุกศพไร้บาดแผลภายนอก มีเพียงหูทั้งสองที่เลือดไหลไม่หยุด ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้อดนึกถึงวิชาเสียงสังหารที่หายสาบสูญไปจากยุทธภพไม่ได้ เมื่อ10 ปีก่อนบนยอดเขาเทียนตู่7 ยอดฝีมือแห่งยุทธภพทำศึกดูเดือดกับราชครูราชวงศ์ก่อนด้วยวิชาหยินหยางสงครามครานั้นสู้รบกันขั้นมืดฟ้ามัวดินโลหิตไหลนองท่วมท้น สุดท้ายแลกมาด้วยยุทธภพที่สงบสุขดังทุกวันนี้ ในตอนนั้นฟางโจวประมุขหอโจวตี้เขาก็พึ่งพาเสียงสังหารนั่นเอง ว่ากันว่าไม่เพียงแต่ประมุขหอโจวตี้จะเชี่ยวชาญเครื่องสาย ลูกศิษย์ที่เหลือก็ชำนาญการใช้คลุยผีผาและกลอง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าเมื่อ4 ปีก่อนประมุขหอกลับถูกลอบทำลายหอโจวตี้จึงเสื่อมโทรมลงตั้งแต่นั้นมา ส่วนบรรดาศิษย์ชะตากรรมเป็นหรือตายไม่เป็นที่แน่ชัด บัดนี้นักฆ่าผีผาชุดดำได้นำวิชาเสียงสังหารมาก่อภัยพิบัติในยุทธภพกระทำการอุกอาจมีคนกล่าวว่าคนผู้นี้คือผู้สืบทอดหอโจวตี้ที่หายสาบสูญไปในเหตุการณ์ในครานั้นนั่นเองย่อประมุขสมาคมกระบี่จงหยวนเศร้าเหยียนผิงได้รับรายงานจึงส่งศิษย์เอกของเขาจงชุนจี้แห่งซ่านเฟิงนำศิษย์สำนักกระบี่เดินทางไปที่อำเภอเยียนสาบานว่าจะจับกลุ่มวายร้ายยุทธภพมาดำเนินคดีให้จงได้ต้องชำระหนี้ด้วยเลือดจอมยุทธหญิงจงคนผู้นี้เพิ่งจะให้การเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของนักฆ่าผีผาชุดดำที่ข้ารู้ก็บอกไปหมดแล้ว เรื่องอื่นๆข้าไม่รู้จริงๆข้าไม่รู้จักคนผู้นั้นจริงๆ เจ้าเมืองหยาง เรื่องเป็นมายังไง ใครสั่งให้ใช้วิธีทรมาน จอมยุทธหญิงจงท่านทราบไหมว่างานแต่งในคืนนั้นน่าอนาถเพียงใดคนตายไปกว่า100 ชีวิตมีแต่นางที่ไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อยเรื่องนี้ผิดปกติเกินไปข้าสงสัยว่านางคือไส้ศึกฆาตกรพี่ใหญ่ฮาวมีบุญคุณช่วยชีวิตข้าอยากรีบถามเบาะแสฆาตกรจากนางดังนั้นข้า เจ้าเมืองหยาง ท่านมีหลักฐานหรือไม่ ลงทันตามอำเภอใจขัดต่อหลักการสมาคม เจ้าเมืองก็น่าจะรู้ดีนี่ ท่านจงปล่อยคนก่อน เจ้าหน้าที่ปล่อยผู้ต้องสงสัยซะครับ เจ้าเมืองหยาง นางยังไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้าจะรายงานประมุขเศร้าตามความจริงแม่นาง ไม่เป็นไรแล้วนะเจ้าไม่ต้องกลัว ขอบคุณแม่นางมาก ไม่ต้องเรียก ไม่เป็นไรแล้ว ข้าจะถามเจ้าสักหน่อย เจ้าเพียงตอบมาตามความจริง สมาคมกระบี่จงหยวนไม่ปลักปรำใครโดยไม่ชอบ เชิญแม่นางถามได้ คืนที่เกิดเหตุเจ้าเห็นอะไรบ้าง ได้ยินสิ่งผิดปกติบ้างหรือไม่ ตอนนั้นข้าได้ยินเสียงผีผาที่สะกดให้จิตใจสั่นคลอนทันใดนั้นก็รู้สึกแขนขาอ่อนแรงสติสัมปชัญญะเริ่มเลือนรางไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนข้าค่อยๆฟื้นคืนสติรอบข้างเงียบสงัดจนผิดปกติเงียบซะจนทำให้หวาดกลัว
แต่งงานเหตุใดจึงไม่ยิ้ม พูดสิแม่นางอาเซยจำหน้าเขาไว้ให้ดี พวกเรายังจะได้พบกันอีก จงใจปล่อยให้มีผู้รอดชีวิตเอาไว้ชี้ตัวเขาเอง เพราะเหตุใด จะสนใจไปทำไมในที่สุดเราก็รู้รูปพรรณสันฐานของ เรียน เขา ท่าน แล้ว เจ้าเมือง เจอฆาตกรแล้วขอรับ อยู่ที่วัดจินเย่ห่างจากชานเมืองไป10 ลี้ เฮ้ย ก็ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสถูกพวกเจ้าวางยาเสน่ห์อะไร เลี้ยงดูพวกเจ้าตั้งครึ่งปีแล้วผลลัพธ์ล่ะ ไม่ฟังธรรมะคำสอนไม่ช่วยงานในวัด คนหนึงเอาแต่นั่งดื่มชาแกะสลักไม้ อีกคนก็เอาแต่นอนตื่นสายขี้เกียจโตขนาดนี้ก็แล้วเอาแต่กินไปวันๆรอวันตาย ยังกล้าให้เด็กอย่างข้าปรนนิบัติรับใช้อีกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย มากันเยอะเลย โยมทั้งหลายนี่มัน มาหาคน ไม่ทราบว่าโยมต้องการหาผู้ใดอะ บอกมา ฮะ เจ้าหนุ่มที่อยู่ในวัดพูดนั้นอยู่ไหน โอ้ย จะเสียเวลาถามทำไมเขาไปค้น อย่างสร้างชิงทำไมลงมือกับเด็กไร้เดียงสาเช่นนี้ ท่านเป็นเจ้าเมืองเยี่ยน หรือเป็นหัวหน้าโจรกันแน่ อาจารย์น้อย ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรอะพวกเขาเป็นใครกัน พวกเขาทำร้ายโยมจนเป็นแบบนี้เหรอ รีบไป โยมระวังด้วยนะข้าไป ประมุข ก่อน จงอย่าลืม คนเะ ว่าคดีนี้เกี่ยวพันกันลึกซึ้งวัดจินเย่กล้าซ่อนตัวผู้ต้องสงสัย ทุกคนอาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เขาไปค้นเดี๋ยวนี้ขอรับ เดียวไปหูไปนิดเดียว นั่น กว่าข้าจะว่างได้นอนหลับพักผ่อน นอนไป ดันมีหมาหมู่มาเห่าหอนวุ่นวาย นั่นเขาว่าเจ้าเป็นหมา ส่วนข้าเป็นหมู ใช่เหรอ ข้าจะนับถึง3 หากยังไม่ไปกันอีก ก็จะหาว่าข้าไปเกรงใจ อีจะเป็นใครกัน 1 หายไปแล้ว ไปไหนแล้วอะหายไปได้ยังไงบังอาจยิ่งนักรีบไปค้น โอ้ไปเข้าที่ไหน ขอรับ ขอรับ ยังอยู่ในสภาวะแต่เจ้า วงแหวนข้ามจันทร์ท่านคือเมฆาสวรรค์ชื่อวิน ท่านพาแม่นางอาเสยไปไหนแล้ว ดูจากวิชาตัวเบาของเขาแล้ว ต้องเป็นลูกน้องของคนผู้นั้นแน่มา 3 ไปไหนอะ นั่นสิข้าก็รอฟัง2อยู่เนี่ย เต็มอิ่มเลย จุกไหมครับ ข้าเป็นพวกอิทธิพลมืดหรือไม่ คนขี้ขลาดอย่างเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน ชื่อวิน รีบส่งตัวแม่นางอาเสยขึ้นมา ให้พระเจ้าพากลับไปทรมานต่องั้นเหรอ จุก ชายจุกแล้วต้องแกะเก็บไม่ไหว สมาคมกระบี่จะสอบสวนอย่างละเอียด แต่ไม่ปักปรำผู้บริสุทธิ์ ถ้าลักพาตัวคนก็ผิดเช่นกัน สมาคมบ้าบอละแต่มาสั่งการบนหัวพ่อเหรอ นี่มันพ่อเลย นึกว่าจะฟันนักทีอ่ะ
เขาชื่อเฟิ่งเฟิ่งเพิ่งถูกเสียงดังปลุกให้ตื่นแม่นางพอจะกรุณากล่อมเขาหน่อยได้ไหมเป็นท่านจริง แม่นางเคยเจอข้าเหรอ ๆ รูปโฉมเหมือนกันทุกประการ แต่แววตากลับต่างกันสิ้นเชิงวิชาเสียงสังหาร โอ้ สองตัวไม่ไหว ตอนนี้ยังมีใครอยากเข้าไปอีกมะ ยอดฝีมือด้านในพลังลึกล้ำพวกเราสู้ไม่ได้ แต่ข้าจะเป็นต้องพบเขาสักครั้ง ถึงจะขจัดข้อสงสัยได้ โปรดนำทางด้วย แม่นางจงนี่ท่านกล้า จำยุทธหญิง มีความกล้า ข้าชื่นชมเจ้า เชิญ คนที่เหลือ กลับไปรอฟังข่าว ไม่เท่าไหร่หรอก เกาหัวเหรอ ใส่ ไม่ว่า ผ จะ ม ทุบ ออกไป ท่านจะไปพูดอะไรเหรอแม่นางจงนี่ถ้าว่าเจ้ากล้าแต่ต้องแม่นางจงไม่แต่น้อยนิดประมุขเศร้าสมาคมกระบี่จงหยวน จะต้องไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่เฮ้ยหูยังวิ้งอยู่เลยแต่ว่าเมื่อกี้นี้ก่อนที่เขาจะไปเขาพูดว่าอะไรนะฮะหู โยมเปลี่ยนชุดซะก่อนเธอจะได้ไม่เป็นหวัด เน้นเป็นห่วง ถังลี่ฉือ แม่นางอาเสย เมื่อครู่ข้าให้เจ้าช่วยดูแลแม่นางผู้นี้หน่อย ไม่ได้ให้มาชิงความโดดเด่นของข้าเนอะข้าอยากให้เจ้าช่วยกัน จะสู้แพ้หรือไร เมฆาสวรรค์อย่างข้าเนี่ยนะ ในเมื่อไม่แพ้ก็ไม่ถือว่าช่วย มีเหตุผลดี เขาเป็นฆาตกรใช่หรือไม่ ฆาตกร เหมือนเขา เหมือนเหรอ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกประการ แต่ว่า เมื่อครู่ข้าเห็นวิชาเสียงสังหารของคุณชายด้วยตาตนเอง หรือว่าคุณชายมาจากหอโจตี้ที่เจียงหนานข้า
ข้าน้อยจงชุนจี้แห่งสมาคมกระบี่จงหยวน คุณชายโปรดช่วยในการสืบคดี สังหารหมู่โจรสกุลห่าวเมื่อ3 วันก่อน ชื่อวิน ลุกขึ้น ข้าเหรอ ลุกขึ้น ขอเรียนถามคุณชายเมื่อ3 วันก่อน ช่วงเวลายาม4 ถึงยามให้ท่านอยู่ที่ใดทำสิ่งใดอยู่ ผู้ใดเป็นพยานให้ได้ เจ้ารู้ว่าสู้ข้าไม่ได้ เหตุใดต้องเข้ามาพบข้า หากข้าตายไปก็จะเป็นหลักฐานว่าคุณชายเกี่ยวข้องกับคดี ใช้ชีวิตข้าคนเดียวมาแลกกับความจริง ก็คุ้มแล้ว จะเป็นศิษย์เศร้าเหยียนผิงเหรอ เซาเหยียนผิงเป็นอาจารย์ของข้า ว่าแล้วเชียวเมื่ออย่างนั้นจะพูดคำว่าเอาชีวิตแลกความจริงออกมาได้อย่างไร เจ้ารู้ว่าสู้ข้าไม่ได้ แล้วเหตุใดต้องเข้ามาพบข้า ข้าได้รับคำสั่งมาให้สืบคดี หากท่านบ่ายเบี่ยงที่จะตอบเอาแต่เหยียดหยามข้าก็อย่าโทษที่ข้าต้องจับกุมท่านในฐานะผู้ต้องสงสัย เจ้ารู้ว่าสู้ข้าไม่ได้ แล้วเหตุใดต้องเข้ามาพบข้า ท่าน จิ้งจอกถังเจ้าดื่มชาจนคอพังหมดแล้วหรือไงทำไมพูดอยู่แค่ประโยคเดียว ข้าเข้าใจแล้ว คุณชายถัง ไว้ข้าจะกลับมาใหม่แม่นางอาเสยข้าจะพาเจ้ากลับไป แม่นางอาเสยอยู่ที่นี่จะปลอดภัยกว่า เช่นนั้นก็รบกวนคุณชายถัง ดูแลแม่นางอาเสยด้วย แม่นางจง ขอบคุณมาก แม่นางไม่ต้องเกรงใจ จิ้งจอกถัง เจ้ากับแม่นางผู้นั้น เล่นปริศนาอะไรกันอยู่ แม่นางอาเสย เจ้ารู้ไหมว่าข้าถามคำถามอะไร เฮ้ยตกลงมีข้าคนเดียวที่ไม่เข้าใจใช่ไหม ในเมื่อไม่เข้าใจ แล้วทำไมไม่ถาม เอ้าก็ข้ากำลังถามอยู่นี่ไง ถ้าข้าไปก็ไม่มีคำตอบ เฮ้ยข้าไปถามศิษย์เศร้าเหยียนผิงก็ได้ ชื่อวิน ถ้าเจ้าพบแม่นางจงฝากข้าถามคำถามหนึ่ง คำถามอะไร มีสิ่งใดบ้างในงานมงคลสมรสที่ทุกคนทำมีเพียงเจ้าสาวที่ไม่ได้ท ได้สิ ในเมื่อคุณชายไม่ใช่ฆาตกร แล้วเหตุใดพวกท่านถึงได้หน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง ำก็เป็นเพราะว่าพวกเรารู้จักกันมาก่อน คุณชายรู้ว่า เขาเป็นใครงั้นเหรอ ศัตรูคนหนึ่งปลอมตัวมาเป็นข้าก็เพื่อแก้แค้น จ้ะจ้ะยืดจอมยุทธถือ ผู้ติดตามของเจ้าล่ะ ข้าให้ไปที่จวนสกุลห้าวแล้วข้าอยากลองสืบด้วยตนเอง จอมยุทธถือรีบรุดมา มีเรื่องสำคัญใดเหรอ เจ้าจิ้งจอกถัง ที่จริงแล้วพูดอะไรกับเจ้าอะ เมื่อครู่คุณชายถังถามคำถามเดิมกับข้า3 ครั้ง ท่านก็อยู่ด้วย ได้ยินแล้วนี่นะ ข้าฟังไม่เข้าใจ อ๋อ คุณชายถังถามข้าคำถามแรก ว่าเหตุใดต้องพบเขา สมาคมกระบี่ให้ข้าสืบคดีสังหารหมู่สกุลห่าวข้ารับคำสั่งมา ส่วนคำถามที่2ดูเหมือนจะเป็นคำถามเดียวกัน แต่แท้ที่จริง ความหมายกลับต่างออกไป ก็คือหากคุณชายถังเป็นฆาตกรจริง พวกเราก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ แล้วเหตุใดเขาจึงไม่สังหารข้ากับแม่นางอาเสย อีกทั้งยังไม่หนีอีกด้วย อ๋อ เช่นนี้นี่เอง แล้วคำถามที่3ล่ะ อ๋อ คำถามที่3นั่นที่คุณชายถังอยากถาม จริง ๆ แล้วก็คือ เจ้า เหตุใดเจ้า ถึงสงสัยข้า เหตุผลเพราะข้าต้องการให้แม่นางอาเสยเป็นผู้ยืนยันเขา จำหน้า และด้วยเหตุผลที่แม่นางอาเสยเคยเห็นฆาตกร จึงสามารถชี้ตัวคุณชายถังที่หน้าเหมือนฆาตกรได้ เข้าใจแล้วเฮ้ยเขาบอกตามตรงก็สิ้นเรื่อง
ยังมีอีกคำถามหนึ่งเจ้าจิ้งจอกถังเป็นคนฝากข้าให้ถามเจ้า มีเรื่องใดบ้างในงานมงคลสมรสที่ทุกคนทำแต่เจ้าสาวไม่ได้ทำ คดีนี้เต็มไปด้วยปริศนา บุคคลที่น่าสงสัยหนึ่งเดียว ก็คือหยางซ่างชิง เจ้าเดาได้อย่างไรว่าเป็นเจ้าเมืองหยางซ่างชิง เพราะแม่นางอาเสยเป็นเหยื่อแท้ๆหยางซ่างชิงกลับลงโทษนางอย่างหนัก เห็นชัดว่ารีบร้อนปิดคดี เป็นไปได้มากว่าเขาจะเป็นฆาตกร ข้ารู้สึกมานานแล้วว่าคนแท้หยางนั่นเป็นฆาตกร แต่นักชันสูตรบอกว่าเหยื่อเสียชีวิตด้วยวิชาเสียงสังหารทั่วร่าง ไม่มีบาดแผลภายนอก มีเพียงเลือดออกหูทั้งสองข้าง ดูท่าแม่นางอาเสยจะเห็นนักฆ่าผีผาชุดดำที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคุณชายถังจริง แต่นักฆ่าผีผ่าชุดดำนั่นหายตัวไปไม่เห็นแม้แต่ ๆ เส้น เช่น ข นั้น น เราก็ต้องมาพิจารณาคำถามอีกข้อหนึ่งของคุณชายถัง เรื่องใดบ้างในงานแต่งที่เจ้าสาวไม่ได้ทำแต่ทุกคนทำ นุ่มๆสุราดอกท้อหอมหมื่นลี้ชั้นดีนี่ท่านลูกค้าร้านเราน่ะเพิ่งจะนำเข้ามาใหม่ๆ ไก่ดำเนื้อนุ่มสดเป็นพิเศษ เข้ากันกับสุราหอมหมื่นลี้รสชาติสุดยอดอย่าบอกใคร ว่ายังไงไปลองชิมไหมขอรับ เช่นนั้นพวกเราไป ก็ กิน คือ ไก่ ดื่ม กัน เหล้า โอ้ดีเลยขอรับ สิ่งที่ทุกคนในงานแต่งทำแต่เจ้าสาวไม่ได้ทำก็คือ ดื่มเหล้ามงคล ไปตรวจศพ อ้าวเดี๋ยวนายท่าน เก็บเงิน จอกสุราหยกในงานเลี้ยง ใครจะรู้ว่าสุราเลิศจะกลายเป็นสุราพิษ ไม่มีร่องรอยถูกพิษ หรือเราจะเดาผิด ก็จริง หากถูกพิษจริง นักชันสูตรก็ต้องตรวจพบ จิ้งจ แล้ อก ว ถังถามมาแล้ว ไม่น่าผิดพลาด ท่านเชื่อเขาถึงเพียงนี้เชียว ใครเชื่อเขากัน เพียงแต่เขามักมีสีหน้าเหมือนมีแผนอยู่ในใจ มั่นใจก่อนแล้วค่อยพูด ดังนั้นทิศทางย่อมไม่พลาด สภาพศพคล้ายวิชาเสียงสังหารจริง แซงทำของปลอม ให้เหมือนจริง นี่หรือว่าเป็นฉืออินมีพิษที่ทำให้เลือดออกหูสองข้างบ้างไหม ที่คล้ายถูกวิชาเสียงสังหาร แต่ยากจะแยกแยะ มีพิษแบบนั้นที่ไหนกันเล่า มีพิษสังหาร109 พิษสังหาร 109 เจ้ามาอยู่ในยุทธภพด้านมืด และไม่รู้จักของตำช้าพวกนี้ พิษนี้ไร้สีไร้กลิ่นไร้คุณสมบัติทางยาหากละลายในน้ำต่อให้หมอเทวดาก็ยากจะตรวจสอบ แต่ภายใน1 ชั่วยามหากดื่มพร้อมสุราดอกหอมหมื่นลี้ก็จะเกิดพิษร้ายแรงอาการก็คือ เลือดออกหูทั้งสอง จะพิสูจน์ได้ยังไง บ่อน้ำต้มผักผัดผักต้องใช้น้ำก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มแขกเรือต้องดื่มน้ำชา ดังนั้นในบ่อน้ำต้องมีบ่อแสแน่ข้าจะไปห้องเก็บสุราหอมหมื่นลี้จะพาคนของเจ้าไปตรวจสุราอาหารที่เหลือจากงาน หากข้าเดาไม่ผิดในนั้นจะตรวจไม่พบพิษเลย อีกครู่มาพบกันที่บ่อน้ำ จริงอย่างท่านว่า ในสุราอาหารตรวจไม่เจอพิษ ทีนี้นำสุรากับน้ำลองมาผสมกันก็จะรู้ว่าข้าเดาถูกหรือไม่ มีพิษจริงด้วย คนในอำเภอเยี่ยมรู้ว่าฮาวเหลินโหชอบสุราหอมหมื่นลี้เมื่อถึงงานแต่งงาน จะต้องทำสุราหอมหมื่นลี้มาต้อนรับแขกเจ้าภาพในสุราให้นอกจากเจ้าสาว ทุกคนจะต้องดื่ม น่าจะถึงเวลาแล้ นั ว กชันสูตรตรวจพิษจะใช้เข็มเงินตรวจลำคอว่าถูกพิษหรือไม่ แต่พิษสังหาร109กับสุราหอมหมื่นลี้ตอนผ่านลำคอผู้ตายยังแยกกันอยู่ พวกเขาน่าจะคิดเรื่องนี้ได้ นี่คือเหตุผลที่นักชันสูตรตรวจไม่เจอพิษ นี่ก็พิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ตายด้วยวิชาเสียงสังหาร กระจ่างแล้ว จิ้งจอกถังเจ้าคงไม่คิดว่าข้าจะหาคำตอบได้เร็วขนาดนี้สินะข้ามีประสบการณ์กว้างขวางถึงคืนความบริสุทธิ์ให้เจ้าได้เร็ว นี่ก็ยัง ไม่ถูกสิดูเหมือนข้าจะถูกหลอกใช้ซะแล้ว ทำไมเหรอ จิ้งจอกถังกลัวเจ้าไม่เข้าใจเรื่องพิษ หาความจริงไม่พบ เขาจึงพูดอะไรที่ข้าฟังไม่รู้เรื่องทำให้ข้าอยากรู้ และให้ข้าช่วยเจ้าไขปริศนาช่วยเจ้าค้นหาความจริง นี่ร้ายจริงๆเจ้าจิ้งจอกถังบ้านี่หลอกข้าอีกแล้ว เสียงสังหารเมื่อวานนี้หนักแน่นทรงพลัง
เห็นทีอาการบาดเจ็บจะดีขึ้นมากแล้ว แต่หากท่านประสงค์จะยืดชีวิต ก็ไม่ควรใช้กำลังเป็นดีที่สุด ช่างเถอะครึ่งปีนี้ท่านพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ไม่มีใครมาตามหา ท่านเองก็ไม่เคยออกจากวัดเลย แต่ว่าเรื่องในทางโลก ก็ยังคงตามติดตัวอยู่ดีแหละ ท่านรังเกียจที่เมื่อวานข้านำปัญหามาให้ล่ะ สิ่งที่ท่านนำมาให้มิใช่ปัญหา สิ่งคราวาสฉือแอบกินเนื้อไก่ในวัดต่างหากล่ะที่เป็นปัญหานะ สิ่งที่ท่านนำมามันคือผลกรรม ท่านเจ้าอาวาสอะไรถึงนับว่าเป็นผลกรรม ผู้กระทำคือกรรม และผู้รับคือผล หากใครบางคน สังหารคนเพราะฆ่า มีผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนเพราะฆ่า นี่นับเป็นผลกรรมของข้าหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับว่าท่านทราบเรื่องไหม และได้พยายามยับยั้งหรือไม่ หากข้ายับยั้งขัดขวาง จะทำให้มีคนตายมากกว่าเดิม นี่นับว่าเป็นเมตตาได้หรือไม่ ลมพัดกระเบื้องบนหลังคา กระเบื้องตกใส่หัวอาตมาแตก อาตมาไม่โทษกระเบื้อง กระเบื้องไม่เป็นอิสระ เรื่องนี้เป็นความผิดของลม เป็นความผิดของกระเบื้อง หรือเป็นความผิดที่อาตมาไปยืนอยู่ใต้หลังคากันแน่ เป็นความผิดของท่าน ท่านอาจารย์เดินผิดแล้วรายการนี้แพ้ไป3 แต้มครึ่ง อมิตาพูด น่าสนใจจริงๆ คำถามไม่จริงจัง ดูเหมือนถามจริงจัง จริง ๆ เท็จจริง ๆ เกรงว่าจะหลอกแม้กระทั่งจิตใจของตนเองไปแล้ว ข้าน้อยแซ่ฟาง ชื่อรองผิงใจ ฉายา อิสระไร้กังวล เกิดมาทำเรื่องดีงามน้อยมาก การสงสารให้ผู้อื่นก็นับว่าเป็นครั้งแรก ข้าน้อย ซื้อข่าวสารจากหอคอยลึกลับแห่งหนึ่ง กลับลืมบอกพวกเขาว่า ให้ส่งคนพูดน้อยมาจะดีที่สุด ดูนี่ ข่าวสารได้ส่งถึงแล้ว บังเอิญซะจริง มีอีกคนก็ฝากมาฝากสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ ให้นำมาให้ท่านด้วย เพียงแต่ไม่รู้ว่าบังเอิญจริง หรือบังเอิญปลอมๆ กลุยยกครึ่งซีก หรือว่า นี่คือผลกรรมของท่านกันแน่ นี่ท่าน เจ็บหรือไม่ คนอย่างข้านั้น ไม่รู้หรอกว่าความเจ็บปวดคืออะไร ขอตัวไปดูอาการแม่นางอาเสยก่อน เชิญ ชื่ออิน ข้ายังรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ไม่ถูกตรงไหน แรงจูงใจของเจ้าเมืองหยางคืออะไร นี่ยังต้องเดาอะไรอีก ก็ไม่พ้น2 คำนี้เงินทองผลประโยชน์ หากเป็นเหตุผลที่เรียบง่ายตื้นเขินเช่นนี้จริง นั่นแสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่มีสติปัญญาเท่าไหร่ แต่ทำไมเขาถึงสามารถใช้วิชาเสียงสังหารอำพรางความผิดตัวเองได้ หมายความว่าอย่างไร ฮาเวินโหและแขกเรือตายอนาถแม่นางอาเสยก็เห็นนักฆ่าผีผาชุดดำที่หน้าคล้ายคุณชายถังได้ไม่ชัด แต่เราพิสูจน์แล้วว่าฮาเวินโหและแขกตายเพราะพิษกำเริบแล้วนักฆ่าผีผาชุดดำนั่นมาจากไหนกันล่ะ 4 ปีก่อนหอโจตี้ล่มสลายในคืนเดียว วิชาเสียงสังหารหายสาบสูญจากยุทธภพ ถ้าเจ้าเมืองหยางสามารถหาผู้สืบทอดวิชาเสียงสังหารมาช่วยอำพรางความผิดให้ตัวเองได้จริง เขาคงไม่เลือกวิธีต่ำช้าอย่างวางยาพิษตั้งแต่แรกหรอก แล้วยังทำอย่างคลุมเครือถึงเพียงนี้ เหมือนกำลังซ่อนเร้นบางสิ่งอยู่ เจ้าหมายความว่า มีคนต้องการให้ร้ายจิ้งจอกถัง
ท่านจะทำอะไร ส่งยางสร้างชิงมาให้ข้าโบยซะ3 วัน แม้แต่สุนัขมันก็ข้างหายไปเขายังรับว่าเป็นคนขโมยคอยดูเถอะ เดี๋ยวชื่อวิน ไม่ได้นะ นั่นมันบังคับให้สารภาพ เก็บไปหมด เดี๋ยวเข้าเร็วเร็วหน่อย ขอรับ เดี๋ยวเร็วเข้าสิขอรับเจ้าไปไหน โอ้พลาดแล้วโอ้ นี่มันเป็นแจกันสืบทอดของข้าเลยนะโอ้ยแจกันของข้า ท่านเจ้าเมือง พวกเจ้าทำอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้โห เอาเงินมากองไว้บนพื้นหมดแล้ว ปิดบังต่อไปไม่ได้แล้วสิ เตรียมจะหนีแล้วสินะ ทุกคนฟังนะใครก็ตามที่ฆ่าไอ้หมอนี่ได้ข้าจะให้รางวัลทองคำ1/2ฆ่ามันซะฆ่าฆ่ามันเลยฆ่ามันเฮ้ยจัดการมันหนีก่อนดีกว่า ไปไหน เดินหน้าไม่ได้งั้นใส่เกียร์ถอย ยไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไร รอดแล้วรอดแล้ว จะเอ๋ ทุก ไม่ วัน รอดท่านจอมยุทธฝีมือเยี่ยมจริง ๆ เลย เงินทองพวกนี้เขายกให้หมด พวกเจ้ามานี่สิมาช่วยเขาขนไปแล้ว ใครจะไปก็ไปถ้าไม่ว่างก็เจ็บ รอดแล้ว ไม่รอด โดนจับจนได้ บอกมาทำไมจะต้องให้ร้ายที่จอดถัง คุณชายเชิญเข้ามาเจ้าค่ะ แม่นางเพิ่งออกมาจากคุก ยังมีอารมณ์มาเล่นของเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีก วันนี้ได้เห็นเฟิงเฟิงรู้สึกถูกใจมาก ประกอบกับช่วงนี้ประสบเรื่องราวมากมาย จึงอยากหาอะไรทำให้คลายกังวล อาเสยทำเกินขอบเขตไปแล้ว คุณชายถังและหูหยินอย่าได้ถือสา ไม่มีหูหยินข้าเก็บเขามาจากข้างทาง น่าสงสารเช่นนี้ โชคดีที่ได้พบกับคุณชายที่มีเมตตาเก็บมาดูแลอย่างดี ถือเป็นวาสนาอย่างหนึ่ง เจ้าผิดแล้ว ก็แค่ทำไปตามใจ อยากรู้ว่าการรับเลี้ยงเด็กเป็นยังไง แต่ท่านก็ตั้งชื่อให้เขาไม่ใช่เหรอ เมื่อมีชื่อแล้ว ก็ย่อมมีความผูกพัน 1,000 ปีพบผ่านไร้คู่ ตัดขาดจากถ้อยคำในวันวานฉะนั้นตั้งชื่อเจ้าว่าถังลี่ชือยามนี้ดูเหมือนว่า ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่ใช่เขา มนุษย์แรกเกิด มนุษย์แรกเกิด จิตใจดั้งเดิมดีงาม ใจดังใจ นิสัยดั้งเดิมคล้ายกัน แม่นาง เจ้าแต่งเข้าสกุลห่าว ด้วยการขายตัวฝังศพบิดากลับต้องประสบเคราะห์หากรู้สึกไม่สบายใจ ลองไปหาเจ้าอาวาสขอเครื่องรางเพื่อชำระจิตใจ ศักดิ์สิทธิ์มากนะ บุญคุณของเจ้าเมืองฮาว อาเสยไม่มีสิ่งใดตอบแทน แม่นางอาเสย เจ้าทำให้ข้าสับสนนะ เจ้าอยู่ในกระดานหมาก แต่ไม่รู้อะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะ ข้า ดูเหมือน เจ้าจะเป็นเพียงหมากที่ถูกใช้แล้วทิ้ง เป็นเพียงตัวเบิกทางเพื่อเริ่มต้น แล้วข้าทำผิดอะไร ถึงต้องเป็นหมากที่ถูกทิ้ง หากข้าเป็นหมากที่ถูกทิ้ง แล้วคุณชายในกระดานนี้เล่ากำลังสวมบทบาทได้อยู่ หายใจไม่ออก ชื่อวิน ท่านทำอะไรอยู่เนี่ย แม่นางจงรีบช่วยกันทีเขาจะฆ่าข้า ขอเวลา1 ก้านทูบเขาจะสารภาพทุกอย่าง ชื่อวิน สมาคมกระบี่จงหยวนห้ามบีบให้สารภาพ ต้องพึ่งการตรวจสอบให้ชัด โอ้โหโล่งเลย หลักฐานกองอยู่บนพื้นแล้วจะไม่เห็นเหรอ เขาก็แค่ส่งคนแอบตามพวกเรา พอเห็นว่าความลับเปิดเผยก็รวบรวมทรัพย์สินแล้วหนี รวบรวมทรัพย์สินแล้วหนีอะไรอ่ะข้ากำลังย้ายที่อยู่ต่างหากอ่ะ
ท่านช่วยอธิบายหน่อยสิ ทรัพย์สมบัติมากมายที่ขนย้ายอยู่นี่มาจากไหนกัน ข้าก็หามาเองอะสิข้าก็เป็นเจ้าเมืองคนหนึ่งนะข้ามีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่แค่เนี้ยไม่สมควรหรือยังไงอะแล้วข้าก็ เดี๋ ยั ยว ง จะเสีย มี ทรัพย์ ก็ได้ข้าพูดแล้วข้าพูดข้าเองคนสกุลห่าวร้อยกว่าชีวิตข้าเป็นคนทำทั้งหมดอะข้าเป็นคนฆ่าพวกเขาข้าเป็นคนฆ่าพวกเขาเอง แล้วทำไมต้องใส่ร้ายทางลี่ฉือด้วย ฮะใส่ร้ายทางนี้ชื่อเหรอคือ จะตายอยู่แล้วจะปากแข็ง เฮ้ย อีก ไม่ใช่นะเฮ้ยคือข้าไม่ได้ต้องการจะใส่ร้ายทางลี่ฉือไม่ใช่ข้าแต่เป็นคนผู้นั้นน่ะเขาบังคับให้ข้าทำอย่างนั้น ก็เขาไงนักฆ่าผีผาชุดดำคนนั้นน่ะ นักฆ่าผีผาชุดดำอะไรเมื่อไหรที่ไหน เขาไม่ใช่คน เขาคือผี ในคืนนั้นน่ะเขาออกจากจวนห่าว ทั้งเสียใจทั้งหวาดกลัวใครอ่ะวางยาพิษฆ่ายกครัวทรยศหักหลัง เจ้าทำได้ดีมากคู่ควรกับรางวัลตายอย่างอนาถ อย่าฆ่าข้านะท่านต้องการสิ่งใดข้าจะให้ท่านทั้งหมดเลย อย่าฆ่าข้า เจ้าวางยาพิษคนสกุลห่าวร้อยกว่าชีวิต เดิมทีพวกเขาสมควรตายอย่างอนาถด้วยเสียงสังหารของข้าทำให้พวกเขาตายในความฝันอันสวยงาม หากเจ้ายังอยากนั่งตำแหน่งเจ้าเมืองอย่างสงบสุข ก็จงนำคนของสมาคมกระบี่จงหยวนไปหาข้าที่วัดเก่าชานเมือง เห็นชัดหรือยัง นี่เป็นโอกาสเดียวที่เจ้าจะรอด ก็คือเขาไง เขาคือถังลี่เชือเขาคือถังลี่เชือ คุณชายบอกว่าฆาตกรคือศัตรูของท่าน หากจริงอย่างที่คุณชายว่า เขาใส่ร้ายท่านถึงเพียงนี้ เหตุใดไม่ตอบโต้ตาต่อตา ฟันต่อฟัน หรือว่าเขา ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็น ศัตรูและยังเคยเป็นสหายเก่า อาเสยล่วงเกินแล้ว ขอถามคุณชายเป็นสหายแบบใด สหายแบบใดน่ะล่ะ รีบร้อนอะไร ไม่ได้เจอกันสักนาน เจ้าไม่ลืมเรื่องราวในอดีตระหว่างเราก็ดีแล้ว心像雪花会融化，铺第一句冷暖。在纷乱世界里，若生命如愿，何惧残卷？梦是回忆，是回。
不落脚，不顾浮生跌倒，不惧众生险要，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲一笑。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破晓前，幻变伫立天地间，破晓时光昨天，永驻遥远不灭。这不堪的一切，去打破这罪孽，冲破轮回。破晓时光昨天，永驻遥远不灭。去照亮这暗夜，这寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。 ตอนที่สอง ผู้หนึ่งคือสหายที่ต้อง บุกฟ้าผ่านรกเพื่อสังหารข้า ผู้หนึ่งคือสหายที่แม้ข้าต้องบุกฟ้าหรือดำดิ่งสู่นรก ก็ต้องหาเขาให้พบ อาเยียน ครึ่งปีมานี้เจ้าเอาแต่หลบหน้าหลบตา ไม่ยอมมาพบข้า ยังจำได้หรือไม่ ป่าพฤกษา10 ลี้สิทธิพี่สอนเจ้า ข้า และโจเหมยฝึกวรยุทธ์วันนั้นแสงแดดอุ่นฤดูกาลงดงาม แต่บัดนี้ป่าพฤกษา10 ลี้ยังบานสะพรั่งดุจเดิมทว่าคนกลับลาลับ เมื่อเสร็จพี่จากไป โจเหมยก็ไม่รู้หายไปแห่งหนใด หอโจตี้แห่งนี้ ก็เหลือเพียงเรา2 คน อาลี บทเพลงนี้ที่เจ้าแต่งไว้เมื่อวันวาน เรามาบรรเลงส่งวิญญาณพี่ใหญ่ ดีหรือไม่ บทเพลงที่ข้าแต่งไว้เมื่อเยาว์วัยจะสู้ของสิทธิพี่ได้ยังไง แต่ข้ากลับเห็นว่า บทเพลงนี้ไพเราะที่สุดเท่าที่ข้าเคยฟังมา อาเยียน มีเพียงบทเพลงนี้ ที่คู่ควรส่งเจ้าลงนรก เจ้าใช้พิษกูกับข้า หากไม่ใช่เจ้ามาพบข้าในยามบาดเจ็บ จะโดนพิษกูฆ่าได้ยังไง ถังลี่ฉือ ข้าอยากสับเจ้าเป็นพันๆชิ้นนัก
อาเยียน อาเยียน นับจากวันนั้น ผ่านมา4 ปีเศษแล้ว เจ้าฆ่าไปคนหนึ่งยังไม่พออีกนะบัดนี้ยังใช้คดีฆ่าล้างสกุลหาวล่อให้ข้าติดกับเพื่อสังหารข้าอีก เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วข้าก็จะสนองให้เจ้า มาดูกันว่าผ่านมา4 ปีเจ้าจะสังหารข้าได้อีกหรือไม่ เป็นเขานั่นแหละทางลี่ฉือเป็นทางลี่ฉือนั่นแหละเป็นเขาบังคับให้ข้าพูดข้าไม่เกี่ยวเลยพระท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยนะ ในยุทธภพช่างเต็มไปด้วยคนใจโหดเหี้ยมอำมหิตนัก จะเสแสร้งนักเลย เจ้าข้าเจะเมืองหาวทำไม เพราะโลภทรัพย์สิน หรือเพราะมีความลับใดอยู่ในมือเขา เพราะว่า ผู้ใดกันชีวิน ยาผีวานอนก้าวจิต เรื่องราวในยุทธภพย่อมจบในยุทธภพไม่เจ้าฆ่าข้าก็ฆ่าเจ้านายบ่าวแตกหักเพราะเงินทอง พี่น้องฆ่าฟันเพราะทรยศสุดท้ายแล้ว ใจคนยากแท้อย่างถึง โลกนี้เต็มไปด้วยมารในคราบคน อามิตาพูดดีชั่วต่างกันเพียงเศษเสี้ยวจิต สิ่งที่ละไม่ได้คืออุปทานทั้งปวงท่านผู้เจริญผู้มีสติปัญญา ทุกย่อมข้ามได้ด้วยตนเองอาตมาเชื่อว่าสักวันท่านจะเข้านิพพาน อาเยียนข้ามาหาเจ้าแล้ว พูดถึงวิชาตัวเบา ใครเล่าจะเทียมข้าถือวินได้หืมเอ๊ะเดี๋ยวนะฮานซาน
คนจากสำนักเยี่ยนเหรอ ลืมไปเลยว่าพวกสำนักเยี่ยนมีวิชาหารสารอยู่ หากรู้แต่แรกข้าจะเลี้ยงเหยี่ยวไว้สักตัว เจ้าฉือหวิน หายหัวไปไหนแล้ว แม่นางจงแม่นางจง แม่นางอาเสย เอาเรือนี้มาจากไหนเหรอ แม่นางอาเสย เหตุใดจึงอยู่ที่นี่ คุณชายถังพาข้ามา เขาบอกว่าหากมาที่นี่จะได้พบพวกท่าน ชื่อวินมีสมญานามว่าเมฆาสวรรค์เจ้าไล่ไม่ทันหรอก ยายคุณชายถังมาอยู่ที่นี่ แล้วแม่นางอาเสย เหตุใดจึงมากับเขาได้ ในเมื่อเราจับตัวคนร้าย ก็ต้องพาผู้เสียหายมาด้วย คนที่แม่นางจงตามหาหนีไปไกลหลาย10 ลี้แล้ว ไปทางน้ำจะเร็วกว่า ท่านรู้ได้ยังไง คนผู้นั้นฝีมือล้ำลึกมิใช่ยอดฝีมือธรรมดาแน่ ตราบใดที่มีเมฆาสวรรค์อยู่ คนผู้นั้นหนีไม่พ้นแน่และเราก็จะไล่ตามทันแน่ คิดไม่ถึงว่าเรือนี้จะมีลูกเล่นถึงเพียงนี้ แต่ว่ายายคุณชายถังจึงมั่นใจนักว่าฉืออินจะมาทางนี้ ข้าไม่ได้มั่นใจในทิศทางที่ฉือหวินจะไป แต่มั่นใจในเส้นทางของคนร้ายต่างหาก ท่านพูดเช่นนี้ นั่นคือรู้ว่าผู้ใดคือคนร้ายงั้นเหรอ ใครกัน เพราะเรื่องส่วนตัวของข้าเองข้าจึงพอได้สืบข่าวอยู่บ้าง และบังเอิญได้พบเบาะแสหนึ่ง ซึ่งชี้ตรงมาที่นี่ เมื่อครึ่งปีก่อน จอมกระบี่วายุประจิมเฟิงฉวนเซียงหายตัวไปอย่างลึกลับในเรือเล็กหลิวเลียน ในที่เกิดเหตุมีเพียงรอยเท้าของเขาตอนกลับบ้าน แต่ไร้รอยเท้าตอนออกไป มีคำเล่าว่า ในเรือนน้อยนั้นเคยมีผู้คนอาศัยอยู่2 คน หลังจากเฟิงฉวนเซียงหายตัวไป อีกคนที่อยู่ร่วมเรือนกับเขาก็หายสาบสูญไปด้วย และคำตอบทั้งหมดก็อยู่ในสิ่งของชิ้นนี้ ขนห่าน ขนยาวแต่เหนียว สีสันมันวาว ย่อมไม่ใช่ขนห่านธรรมดาแน่ ห่านสาร ห่านสารจากสำนักเยี่ยน ถัดไปอีก100 ลี้ก็คือสำนักเยี่ยน แม่น้ำนี้ไหลจากบุรพาจรดประจิน หากคนร้ายไม่อยากโยงใยถึงสำนักเยี่ยน ย่อมหนีไปทางประจิน ต่อให้ระหว่างทางเปลี่ยนทิศบินกลับไปทางบุรพาก็ต้องมาปะทะกับพวกเราอยู่ดี แต่นั่นมันไม่น่าเป็นไปได้ ยายแม่นางจงกล่าวเช่นนี้เล่าสำนักเยี่ยนนั้นเป็นสถานที่ยังไง เดิมทีสำนักเยี่ยนเป็นค่ายโจรป่ามาก่อน หลังได้รับการเกลี้ยกล่อมจากราชวงศ์ก่อน จึงกลายมาเป็นกองทหารประจำด่านเยี่ยน มีวิชาฝึกนกสารเป็นเลิศเหนือใคร 10 ปีก่อนแผ่นดินปั่นป่วน สมาคมกระบี่รวบรวมยอดฝีมือรุมสังหารวี่เชียอินหยางสำนักเยี่ยนเป็นผู้ส่งข่าวกลองสำคัญไว้ไม่น้อยประมุขสำนักเจียงไฟหวีมีนิสัยดุดันแต่ก็พักดี และรักพวกพ้องยิ่งนักเหล่าศิษย์ในสำนักเยี่ยนจึงถือคุณธรรมไมตรีเป็นหลักในยุทธภพมีคำกล่าวว่า ต่อให้ล่วงเกินยมบาลก็อย่าล่วงเกินคนสำนักเยี่ยน ฟังดูเหมือนว่าจะเป็นสำนักฝ่ายธรรมะ ไม่ใช่ฟังดูเหมือน แต่เป็นสำนักใหญ่ฝ่ายธรรมะของแท้ ยางสร้างชิง เดิมก็เป็นสำนักฝ่ายธรรมะ นี่คือของที่หล่นมาจากร่างกายของหยางซั่งชิงไม่ขอปิดบัง อาจารย์ที่ฆ่าลงเขาครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงสืบคดีฆ่าล้างสกุลห่าวแต่ก็เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ด้วยยาพิษนี้นับแต่อี้ช่วยอินหยางตายไปก็หายสาบสูญไป ไม่รู้ว่าคุณชายถังมีความเห็นอย่างไร ยาผีวานอน9 จิต
ข้าเองก็ตามหาอยู่ ออกจากวัดก็คือคำตอบของข้า เช่นนั้นแล้ว แม่นางจง อย่าได้กังวลไปก่อนเลย มานั่งกินขนมจิบชาก่อนเถอะ บอกมาซะจะเป็นใครกันแน่ ผู้ใดส่งเจ้ามาปิดปากคน ไม่พูดก็ช่างเจ้าเถอะ เจ้าอย่าได้ มาบังคับข้า ฮะไม่บังคับเจ้า แล้วให้ตามมาทำไมตั้ง100 ลี้ มาเที่ยวมั้งเอ๊ะเจ้าหนู อย่าฆ่าตัวตายเชียวมดปลวกยังหวงชีวิต อย่าทำร้ายตัวเองเด็ดขาด ไม่ใช่ยาพิษ ปีศาจหรือไง ชื่อหวิน ฝีมือถดถอยนะ ข้ายังปล่อยของไม่หมดเลยนะ พอแค่นี้เถอะ โอ้คุกเข่าให้ปู่เลยเหรอ มือสังหารที่ข้าปิดปากอย่างสร้างชิงที่แท้ก็คือเจียงเฉิง
แม่นางจงรู้จักเขาเหรอ เขาคือประมุขน้อยสำนักเยี่ยน เป็นคนซื่อสัตย์มีคุณธรรม เป็นสหายกับจอมกระบี่วายุประจิมทั้งคู่อยู่เมืองราชากระบี่ภายใต้อำนาจของพาซี ช่วยคนอ่อนแอนามว่าจอมยุทธคู่พาซี ครึ่งปีก่อนจอมกระบี่วายุประจิมหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ข่าวของประมุขน้อยเจียงเขากลายเป็นเช่นนี้ไปได้ยังไง หมดอะไรที่จอกถังหมดอะไรอยู่ข้ายังต้องถามเขาว่าทำไมต้องฆ่าหยางสร้างชิงเนอะมีคนบาดเจ็บหรือไม่ แกล้งโง่เหรอ ข้าจำไม่ได้แล้วจริง ประมุขน้อยเจียง ท่าน ๆ เจ้าจำคนผิดแล้ว ข้าไม่ใช่ประมุขน้อยอะไรนั่น 1 ปีก่อนข้าเคยพบท่านกับจอมกระบี่วายุที่สมาคมกระบี่จงหยวนไม่ผิดแน่นอน ในเมื่อรู้ตัวตนแล้ว ก็ไม่ต้องถามต่อข้าจะพาตัวเขาไปสำนักเยี่ยน ให้คนสำนักเยี่ยน ช่วยเขาอธิบายก็จบ คุณชายถัง ท่านบาดเจ็บแล้วคุณชายบาดเจ็บแล้ว อย่าขยับตัวจะดีกว่า เจ้าไม่กลัวตาย แต่เป็นห่วงในการกระทำของตัวเองว่าจะทำให้สำนักเยี่ยนเสียชื่อ จิงจอกถังจะพูดถูกเพ่งเลยสำนักเยี่ยนบ้าแหละก็แค่พวกสกปรก หุบปาก เจ้าไม่รู้อะไรตั้งหาก ข้าควรต้องรู้งั้นเหรอย าผีวานอน9 จิต ยามานนี่ ปรากฏในยุทธภพอีกแล้ว เดิมข้าคิดว่าข้าจำคนผิด ดูท่าข้าจะไม่ผิดแล้ว เจ้าจำผิดคนจริงๆ ข้าไม่ใช่เขา เจ้าโดนพิษหนักมากชีพจรปั่นป่วน ชีวิตเหลือน้อย เจ้าไม่กลัวตาย แต่ก็ไม่อยากตายตอนนี้ เจ้ามีเรื่องที่ยังไม่สะสางถูกหรือไม่ ข้า หากที่นี่คนเยอะเจ้าพูดไม่ได้ งั้นเราเปลี่ยนที่คุยกัน นี่ มีเรื่องอะไรคุยตรงนี้ไม่ได้เจ้าจิงจอกถังดิพูดจาแปลก แม่นางอาเสย เมื่อครู่ บาดแผลของคุณชายถังเป็นยังไงบ้าง แม่นางจงวางใจ เราข้ากลับไปใส่ยาให้คุณชายอีกหน่อย ก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่าคุณชายชือยาผีวานอน9 จิตมันคืออะไรกันแน่ เพราะเหตุใดพอพวกท่านพูดถึงยานี้ สีหน้าทุกคนก็เปลี่ยนไป นั่นเป็นอดีตราชครู อีเชียอินหยาง เจ้าลัทธิสุขสรานใช้ควบคุมจิตใจคน ควบคุมใจคน ๆในยุทธภพใช้ความสามารถเป็นหลัก ใครก็อยากเป็นสุดยอดแห่งยุทธภพแต่ไม่ใช่ว่าใคร จะมีความสามารถและพรสวรรค์นี้ เมื่อคนเราเกิดความโลภคนไร้ความสามารถก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้น แต่คนที่มีความสามารถก็อยากแข็งแกร่งขึ้น โดยทางลัดกินยามารเข้าไปพลังก็เพิ่มขึ้นทันที ดังนั้นในช่วงแรกยาผีว่านอน9 จิตถูกมองว่าเป็นยาบำรุงกำลัง แต่ไม่นานคนเหล่านั้นก็พบว่าตัวเองถูกหลอก เพราะอะไร ผู้ที่กินยานี้ จะต้องกินตลอดชีวิต ไม่เช่นนั้นจะเป็นบ้าจนตาย ดังนั้นผู้ที่ควบคุมยานี้ก็สามารถควบคุมชีวิตของคนเหล่านั้นได้ อีเชียอินหยางตอนนั้นเพราะใช้วิธีนี้ ถึงควบคุมยุทธภพได้กว่าครึ่ง 1 ปีก่อน หลังจากข้าทะเลาะกับท่านพ่อ จึงไปอยู่กับชวนเชียง พวกเราพักอยู่บนเขาฮวาซีด้วยกัน ฝึกยุทธด้วยกันพดุงคุณธรรม
เวลานั้นข้าก้าวหน้าอย่างรวดเร็วข้าคิดว่าเพราะฉวนเชียงฝึกวิทยายุทธกับข้าแต่ว่าใครจะรู้เขาแอบกินยามารนั่นแล้วยังใส่ลงไปในข้าวให้ข้าหลังจากที่ข้ารู้เรื่องนี้ไปถามเหตุผลกับเขาที่วางยาข้าเขาไม่ยอมบอกข้าบอกแต่ให้ข้าเชื่อใจเขาเขาจะช่วยข้าเจียงเฉิงโปรดเชื่อใจข้าข้าจะช่วยเจ้าเองข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือเช่นนี้จากเขาข้าไม่อยากใช้วิธีนี้เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนั้นข้าก็ปฏิเสธยามารนั่นให้ฉวนเชียงช่วยเอาพิษยามารแต่ขั้นตอนนี้ทรมานมากจริงๆเจ็บจนเวลาที่นึกถึงในหัวมีแต่ความว่างเปล่าจนเมื่อครึ่งปีก่อนจู่ๆฉวนเชียงก็หายตัวไปเหลือแค่ข้าคนเดียวข้าตามหาจนทั่วแต่ก็ไม่พบร่องรอยเขาจึงใช้ยาที่ฉวนเชียงซื้อมาสืบหาวิธีว่าซื้อยาจากที่ใดสืบหาเช่นนี้จนมันถึงตัวอย่างสร้างชิงดังนั้นเจ้าหวังว่าหยางสร้างชิงจะทำเรื่องนี้รั่วไหลทำให้เฟิงฉวนเชียงกระบี่วายุประจิมเสียชื่อถึงยอมเสี่ยงเอาตัวเองให้เมฆาสวรรค์ตามล่าสังหารหากไม่ถูกไล่ล่าจนถึงทางตันข้าไม่มีวันใช้ยานั่นอีกเด็ดขาดสายลมพัดผ่านทุ่งดอกไม้แสงจันทร์สลายที่เขาฮวาซีพวกเราเคยเป็นสหายที่ดีต่อกันคุณชายถังข้าอยากหาชวนเชียงให้เจอแล้วถามเหตุใดต้องทำร้ายข้าทั้งที่เป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายกันมาทำไมต้องมาฆ่ากันเองเอาล่ะข้ารู้แล้วเจ้าโชคดีมากวันนี้ข้าอารมณ์ดีให้ทางเลือกเจ้าสองทางทางแรกเจ้าตายซะตอนนี้เช่นนี้ทั้งยุทธภพจะรับรู้ทันทีว่าสำนักเยี่ยนสกุลเจียงร่วมมือกับลัทธิสุขสารานใช้ยามารอีกทางคือข้าช่วยเจ้าระงับพิษไว้อีก3 เดือนถึงจะตายข้าจะพิจารณารักษาชื่อเสียงสำนักเยี่ยนไว้เงื่อนไขล่ะนักฆ่าผีผาชุดดำนั่นเจ้าเคยพบเขาเป็นคนเปิดเผยเบาะแสให้เจ้าหาหยางสร้างชิงจนเจอถูกหรือไม่หน้าตาเหมือนกับท่านเขาฆ่าคนไปทั่วแต่ก็ช่วยคนไปทุกแห่งเขาเป็นคนบ้าเขาอยู่ที่ไหนเหมือนจะอยู่ไม่เป็นที่เหมือนอยู่ไปทุกแห่งท่านหาเขาไม่เจอหรอกตอนที่เขาอยากเจอท่านเขาถึงจะปรากฏตัวคุณชายถังช่วยข้าเขาช่วยเจ้าไม่ได้หรอกเพราะเขายังเอาตัวไม่รอดเลยรายงานทุกเกียงเอาน้ำตกข้างหน้าพบร่องรอยของประมุขน้อยขอรับที่จอมถังที่จอมถังเกิดอะไรขึ้นเขาตายได้ยังไงอะดูนั่นสิมันคืออะไรสิ่งนี้มันคือกู
แย่แล้วสำนักเยี่ยนคิดว่าเราเป็นคนสังหารแน่ คุณชายถังนั่น จิ้งจอกถังข้ากลของสำนักเยี่ยนโด่งดังไม่น้อยในยุทธภพระวังด้วย อย่าได้ ผู้สังหารทางลี่ฉืออยู่ที่นี่ ย่อมไปสำนักเยี่ยนรับการสอบสวน หยุดแล้วอยู่นิ่งๆ ไม่มีทางหนีแล้ว ข้ายอมสารภาพผิดทุกอย่าง ยอมจำนนแต่โดยดี ประมุขเจียงได้โปรดรักษาความเป็นธรรมให้สมาคมกระบี่ด้ บ้า วย ไปแล้วเหรอ จะหมายความว่ายังไง เขาเป็นพวกเดียวกับข้า ฮะ นายท่าน เรื่องที่ท่านสั่งข้าน้อยจัดการใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่ตอนนี้ท่านเป็นหญิงเจ้าของร้านกระแสลมไม่ต้องพูดถึงถังลี่ฉือที่ซ่อนตัวอยู่ในวัดร้างอำเภอเยี่ยนต่อให้เป็นเศร้าเหยียนผิงแห่งสมาคมกระบี่จงหยวนแค่ท่านยินยอมเอาชีวิตเขานั้นง่ายนิดเดียวข้าน้อยโง่เขาเหตุใดนายท่านไม่ฆ่าถังลี่ฉือตรงๆกลับเปลืองแรงมากมายไปทำเรื่องพวกนี้ สัตว์ประหลาดเช่นเขา สังหารตรงๆจะมีความหมายอะไร ข้าไม่ตายคงไม่ใช่มนุษย์ ทั้งลี่เฉยเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอน ว่าอูเหยียนข้าพูดถูกหรือไม่ แม่นางหง นายท่าน ท่านจะให้เขาตายง่ายๆไม่ได้นะ ข้าฆ่าเขาได้ครั้งหนึ่ง ข้าก็ฆ่าเขาได้อีกครั้ง เสี่ยวหง เจ้าว่า ครั้งนี้ข้าจะฆ่าเขายังไงดี แน่นอน ต้องให้เขาซาบซึ้งถึง ความเจ็บปวดของนายท่าน ผู้คนตราหน้า ชื่อเสียงยับเยิน สุดท้ายตายอย่างอนาถท่ามกลางผู้คนสาปแช่ง ใครก็ได้ข้าไม่ใช่พวกเดียวกับเขานะข้าเป็นแค่คนผ่านมาปล่อยข้าออกไปนะข้าเป็นผู้บริสุทธิ์นี่เจ้ามาสำนักเงียบนะคนอยู่ในกรงส่วนนกอยู่นอกกรงจะเป็นสำนักที่ไร้กฎเกณฑ์สิ้นดี ไร้สาระซะจริง ไม่เคยพบเคยเห็น ชื่อหวิน อย่าส่งเสียงหนวกหู ทำไม มีแผนเหรอ ปวดหูนะ เฮ้ยเจ้ามีดาอย่างข้าตามเจ้าแล้วสวยไป8 ชาติจริงๆเมื่อสังหารถังลี่ถืออยู่ตรงนี้แล้วเจ้าเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยเจ้าอยากจะเข้ามาก็เข้ามาคนเดียวสิพกข้ามาด้วยทำไมกัน ข้ากลัวอยู่คนเดียวจะเบื่อ เจ้าเอาของเล่นนี่มาด้วยทำไม นี่คือกู่ของเขา ศัตรูตัวฉกาจของเจ้าน่ะเหรอ นอกจากเขาแล้ว ใครจะมีวิธีสกปรกเช่นนี้อีก ถึงจะเป็นเช่นนี้ เจ้าก็ไม่ได้ไร้หนทางซะทีเดียวใช่ไหม
ไม่งั้นจะลองคิดดูสิว่า เขามีแผนอะไร ยัดข้อหางั้นเหรอ ยัดข้อหาว่าเจ้าทำร้ายสกุลหาวเหวินโห แล้วใส่ร้ายต่อว่าเจ้าฆ่าเจียงเฉิง งั้นก็ถูกแล้ว ถูกตรงไหนอะ นอกจากคนตายจะฟื้นคืนชีพ ไม่งั้นก็ไม่มีใครพิสูจน์ความบริสุทธิ์ข้าได้อีก นั่นทำไรเนอะหึหืมนี่เงยจีจ่อถัง ข้างล่างเปิดหม้อจะต้มพวกเราแล้วนะ หนวกหูซะจริงนะเจ้า ผิดหวังจริง ๆ ที่พาเจ้าเข้ามาด้วย เลิกแกะสลักไม้บ้าบอนั่นสักที คิดหาวิธีสิ เดี๋ยวเขาต้มเจ้าแล้วจิ้งจอกหนึ่งตัวกินกัน18 คน ใครก็หนีไม่พ้นแล้ว วิธีเหรอ เสียดายที่ข้าไม่มีวิธี งั้นเจ้าก็ เพราะข้าไม่เคยคิดที่จะออกไป ถังลี่ฉือเจ้ามันบ้าใช่ไหมเจ้าต้องบ้าแน่ๆข้าเชื่อว่าเจ้าบ้าแน่ๆเจ้ามัน อาเจียงได้โปรดเชื่อใจข้า ข้าขอรับประกันด้วยเกียรติของศิษย์สมาคมกระบี่จงหยวนไม่พลาดแน่ พอเถอะแม่นางจงคำพูดของเจ้ามันเกินไปจริงๆ เฉิงเขาเป็นลูกชายคนเดียวของพี่ใหญ่ข้าเห็นเขามาตั้งแต่เล็กข้ารู้จักนิสัยของเขาดี เขาจะใช้ยาชั่วร้ายนั่นได้ยังไง ยามารแพร่ไปทั่วยุทธภพ ก่อนหน้านี้คุณชายถัง ก็ช่วยประมุขน้อยระงับพิษไป แม่นางอาเสยก็เป็นพยานได้ ใช่เจ้าค่ะ เราจะพูดพอหรือยัง ข้ารู้ ประมุขเจียง ท่านจะปวดเสียใจ ความเจ็บ เจ้า ป เค วย ด สูญ ทำ เสีย ให้ ลูกชายไหม เจ้าจะไปรู้อะไร เจ้ามันไม่รู้อะไรทั้งนั้นฮึ่ม เอ๊ะพี่ใหญ่ ท่านประมุขเจียง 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 เรื่องที่ประมุขน้อยกินยามารนี้ ต้องมีสาเหตุอยู่เบื้องหลังแน่ ขอท่านได้โปรดตรวจสอบ เพื่อคืนความเป็นธรรมให้ประมุขน้อยด้วย หากท่านมัวแต่โกรธโศกเศร้าไม่พิสูจน์ความจริง จะไม่เป็นการเข้าทางแผนของคนร้ายเหรอ ข้าเห็นเองกับตา เฉิงร่างแต่สลายต่อหน้าถังลี่ฉือถังลี่ฉือเองก็ยอมรับสารภาพแล้ว นั่นยังไม่เป็นความจริงพออีกเหรอ วันนี้ข้าจะบอกให้รู้ไว้ฆาตกรถังลี่ฉือต้องถูกลงโทษด้วย3 คมดาบ6 รูตามกฎของสำนักเยี่ยนหากข้าสังหารคนผิด เช่นนั้นข้าจะขอโทษใต้ล่าด้วยการฆ่าตัวตายเอง ชีวิตแลกด้วยชีวิต จุดไฟ พวกเขาจะเอาข้าไปวางบนกองเพลิงได้จริงเหรอข้าจะพูดออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ชื่อหวินหลายๆเรื่อง ต้องถึงทางตันก่อน ถึงจะเกิดจุดเปลี่ยน เกิดอะไรขึ้นอะ หอมจัง กลิ่นดอกอุ้ยหลัน ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ คือกลิ่นกระบี่ กลิ่นกระบี่นี้เป็นของคนคนหนึ่ง ใคร คนในตำนานผู้นั้นที่หายสาบสูญไปนานแล้ว จอมกระบี่วายุประจิน เฟิงฉวนเซียง จอมกระบี่วายุเหรอก่อนหน้าได้ยินเรื่องที่จอมกระบี่วายุหายไปยังรู้สึกว่าแปลกๆฝีมือของจอมกระบี่ร้ายกาจนักจู่ๆจะหายไปโดยไร้ร่องรอยได้ยังไง พบปัญหาบางอย่างจริง วันนี้จอมกระบี่มาหาเฉิงเหรอเฉิงถูกทำร้ายแล้ว ๆ ข้ารู้แล้ว เจ้ารู้แล้วเจ้าก็ยังดับไฟนั่นอีกเหรอ
ต้องให้ฆาตกรนั่นรับโทษ3 คมดาบ 6 รูของสำนักเยียดแล้วค่อยเผาให้เป็นจุน เพื่อเส้นสังเวยวิญญาณของเฉิงเจ้ารู้หรือไม่ ข้าสามารถยืนยันกับท่านลุงเจียงได้ การตายของเจียงเฉิงเกี่ยวพันอย่างกว้างขวางข้าเป็นสหายสนิทของเจียงเฉิงจะไม่มีวันหลอกท่านลุงอย่างแน่นอน เจ้ารู้เหรอ ต้องมีเบื้องหลังแน่หากว่าท่านลุงเจียงยอมที่จะเชื่อใจข้ายอมมอบเรื่องนี้ให้ข้าเป็นผู้จัดการ เอ๊ะ พี่ใหญ่ นี่มันของเฉิงนี่ ท่านลุงเจียง ตอนนี้ยอมเชื่อข้าได้หรือยัง เจ้าต้องการยังไง ข้าต้องการ คุณชายถังผู้นั้น เรื่องนี้ข้าขอใคร่ครวญดูก่อน